โอ้กบใหญ่ครับโอ้ครับใหญ่กบใหญ่นี่มันมีแล้วล่ะประสบการณ์ครับใส่ผิวตักเอาเลยอึ่งเผาครับผมแม่ไข่ครั้งแรกในชีวิตนั่งอยู่เฮียนั่งวะรวมกันดูครับสองตัวเลยคิวทำอะไรกันครับเดี๋ยวเขา